สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ก็พบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนน้ำดื่มแกลลอน6 ลิตรครับที่เราไม่ได้ใช้แล้วเหลือจากการดื่มครับทีนี้จะนำตัวพลาสติกเนี้ยกลับมาใช้งานกันครับก็ดีกว่าทิ้งกันไปนะครับเป็นมลพิษมลภาวะแก่โลกเราครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6 ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม